และสำหรับคลิปนี้นายตึงเนื้อจะมาแนะนำวิธีการฟังเพลงในแอป Spotify แบบไม่มีเสียงโฆษณากั้นเลยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้ในการปิดเสียงโฆษณาในแอป Spotify ก็คือแอป Mutify ตัวนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าไปพร้อมๆกันเลยครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแอป Mutify เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นให้เราเข้าไปตั้งค่าที่แอป Spotify ที่เราใช้ในการฟังเพลงนั่นเองนะครับกดเข้าไปที่ตัวแอปเลยครับหลังจากเข้ามาในแอป Spotify เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่ฟันเฟืองมุมขวาบนนะครับให้เรากดเข้าไปเลยครับหลังจากกดเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของแอป Spotify แล้วนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาจนพบเมนูสถานะการเผยแพร่อุปกรณ์นะครับโดยปกติแล้วฟังก์ชันนี้จะถูกปิดอยู่ครับให้เราทำการเปิดครับหลังจากเปิดฟังก์ชันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กลับออกมาที่หน้าหลักครับจากนั้นให้เราไปที่แอป Mutify ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับกดเข้าไปเลยครับพอเข้าใช้งานแอปพลิเคชันแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยจะเป็นหน้าแนะนำในการตั้งค่าของแอป Spotify ซึ่งการตั้งค่าที่เขาแนะนำตรงนี้เนี่ยนายตึงหนื่นได้แนะนำให้เพื่อนๆตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มดันได้เลยครับตอนที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับทางตัวแอปเนี่ยจะแนะนำฟังก์ชันต่างๆนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เรากดไปเรื่อยๆเลยครับจนเขาแนะนำเสร็จนั่นเองหลังจากทางตัวแอปแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอป Mutify เลยครับและจากนั้นให้คุณผู้ชมเปิดการตั้งค่าที่ฟังก์ชันแรกเลยครับก็คือ Mutify Ad นะครับตรงนี้ให้เรากดเปิดได้เลยครับหลังจากที่เรากดเปิดฟังก์ชันตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่ม Open Spotify นะครับเพื่อเปิดเข้าไปในแอป Spotify แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการฟังได้ตามปกติเลยครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถฟังเพลงในแอป Spotify โดยไม่มีเสียงโฆษณารบกวนอีกต่อไปแล้วนะครับให้เพื่อนๆปัดดูแถบสถานะด้านบนนะครับก็จะเห็นว่าฟังก์ชันแอป Mutify เนี่ยมันจะทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อปิดเสียงโฆษณาในแอป Spotify นั่นเองนะครับซึ่งนายตึงหนึ่งขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับแอป Mutify นิดนึงนะครับเจ้าตัวแอปนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการข้ามโฆษณาหรือว่าบล็อกโฆษณานะครับมันจะเป็นการปิดเสียงโฆษณานั่นเองพอเมื่อไหร่เพลงเราจบนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในท่อนถัดไปเนี่ยเป็นสปอตโฆษณาต่างๆมันจะปิดเสียงให้อัตโนมัติเลยครับและเมื่อโฆษณาจบมันก็จะเล่นเพลงต่อให้อัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องได้ยินเสียงโฆษณารบกวนฟีลลิ่งในการฟังเพลงของเรานั่นเองนะครับและถ้าในอนาคตเพื่อนๆอยากฟังเสียงโฆษณาในแอป Spotify นะครับเราก็แค่ปิดการทำงานแอป Mutify นั่นเองนะครับโดยปัดที่แถบสถานะด้านบนลงมานะครับและในหัวข้อการทำงานของแอป Mutify เนี่ยเราก็กดที่ปุ่มปิดได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับโฆษณาในแอป Spotify ของเราเนี่ยก็จะมีเสียงออกมาเหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับและเมื่อไหร่ที่เราอยากกลับมาใช้แอป Mutify เพื่อปิดเสียงโฆษณาเนี่ยก็เข้าไปที่ตัวแอปนะครับแล้วก็เปิดการทำงานนะครับแล้วก็เปิดที่ Open Spotify นะครับเพื่อเข้าไปเปิดเพลงที่เราต้องการฟังแล้วฟังแบบยาวๆแบบไม่มีโฆษณารบกวนได้เลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีดีๆที่นายตึงเนื่นเอามาฝากในคลิปนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงเนื่นเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ